คนคงเคยเห็นข่าวอาชญากรรมอย่างเช่นคดีฆาตกรรมหรือว่าคดีข่มขืนกันมาบ้างนะคะในหลายๆเคสเนี่ยตัวอาชญากรก็ไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่พวกเขาทำลงไปบางคนทำการฆาตกรรมเสร็จแล้วยังไปนั่งสบายใจเฉิบกินอาหารได้ด้วยจนเราอดสงสัยไม่ได้ว่าคนพวกเนี้ยเขาไม่รู้จักความรู้สึกผิดชอบชั่วดีกันได้ยังไงเนี่ยหรือว่าแท้จริงแล้วสมองของพวกเขามีความแตกต่างจากพวกเราถ้าทุกคนก็สงสัยเหมือนกันงั้นคุณมาถูกที่แล้วค่ะเพราะว่ารายการ Curious Minds เอพิโซดที่54ในวันนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันว่าสมองของฆาตกรและอาชญากรคดีโหดๆเนี่ยต่างกับคนทั่วไปยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะอันดับแรกเราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าในการศึกษาสมองของฆาตกรเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นกันมายังไงบ้างตั้งแต่การศึกษาเรื่องระบบประสาทเป็นครั้งแรกในสมัยอียิปต์จนมาถึงปลายศตวรรษที่19ที่มนุษย์คิดว่าสมองของเรามันก็เป็นแค่พื้นที่ว่างๆให้บุคลิกต่างๆของเราเข้าไปเติมเต็มจากการเลี้ยงดูและประสบการณ์ต่างๆโดยเฉพาะในช่วงปลายศตวรรษที่18ที่มีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องโดยแจ็ค the Ripper ขึ้นมาคนก็คิดกันว่าการกระทำแบบนี้จะต้องเป็นผลมาจากประสบการณ์อันโหดร้ายหลังช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นแน่แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่20ผู้คนก็เริ่มตั้งคำถามกันว่าสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดเดียวของอาชญากรรมและฆาตกรรมจริงๆนะเหรอจากนั้นก็เริ่มมีการศึกษาค้นคว้าลึกลงไปอีกในความเชื่อมโยงระหว่างระบบประสาทและพฤติกรรมของมนุษย์และในช่วงกลางทศวรรษที่1930การถกเถียงในหัวข้อนี้ก็เผ็ดร้อนมากขึ้นเรื่อยๆในยุคนั้นก็มีการทำโลโบโตมีอยู่ซึ่งโลโบโตมีเนี่ยมันก็คือการผ่าตัดสมองตัดส่วนนั้นส่วนนี้ออกเพื่อเป็นการรักษาโรคจิตเภทและผู้ที่ดำเนินการรักษานั้นเราก็เรียกว่าโลโบโตมิสต์และในช่วงนั้นพวกเขาก็ได้ทำการทดลองกับสมองที่ผิดปกติซึ่งถ้าไม่นับว่าการทดลองของพวกเขาเนี่ยมันโหดร้ายมากเลยก็ถือว่าพวกเขาได้ค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างการกระทำของอาชญากรและสมองของพวกเขาเหล่านั้นความเชื่อเรื่องบ่อกำเนิดของอาชญากรจากเดิมก็มักจะโทษพ่อแม่ว่านี่มันพ่อแม่มันเป็นอย่างนี้และลูกวันหนึ่งเป็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นการศึกษาค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ได้ข้อเท็จจริงใหม่ๆว่าจริงๆแล้วคนเราจะเป็นยังไงเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากสมองของเราด้วยบางอย่างมันก็แก้ไม่ได้และมนุษย์ก็เป็นเหมือนหุ่นเชิดของกายภาพเรานั่นเองโดยระหว่างโลโบโตมิสเขาทำการทดลองกันมันก็มีการทดลองที่ผิดพลาดเช่นกันซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อส่วน prefrontal cortex ของสมองและความเสียหายนี้ก็ได้เปลี่ยนเหยื่อของการทดลองจากสุภาพบุรุษให้กลายเป็นอาชญากรโหดเหี้ยมได้ดังนั้นก็สรุปได้คร่าวๆว่าพฤติกรรมบางส่วนของเรานั้นเป็นผลพวงมาจากกายภาพของเราโดยตรงเลยเอาล่ะค่ะก่อนที่เราจะไปชำแหละกระโหลกของฆาตกรและอาชญากรทั้งหลายเราขอเน้นย้ำไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่อาชญากรทุกคนจะมีโครงสร้างสมองเหมือนกันหมดเพราะแน่นอนว่าก็เหมือนลายนิ้วมือของเราเนี่ยแหละที่สมองของแต่ละคนก็จะมีการพัฒนาแตกต่างกันออกไปอย่างไรก็ตามจากการวิจัยก็ค้นพบว่ามันมีแพทเทิร์นบางอย่างในสมองของอาชญากรเหล่านี้ที่แตกต่างไปจากพวกเราค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำอันนี้ย้ำหนักๆเลยก็คือถึงแม้จะมีการศึกษาสมองของอาชญากรเหล่านี้เพื่อหาที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงก่ออาชญากรรมอันโหดร้ายขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อการหาข้ออ้างหรือว่าช่องว่างให้กับการกระทำที่ไร้สามัญสำนึกสร้างความเจ็บปวดให้กับคนอื่นๆค่ะถ้าเข้าใจตรงกันแล้วงั้นเรามาเริ่มที่พื้นฐานสมองกันก่อนเลยค่ะสมองจริงๆแล้วเป็นอวัยวะที่น่าอัศจรรย์ใจมากเลยนะคะนอกจากความซับซ้อนของมันเองแล้วมันยังเป็นจุดที่ควบคุมทุกอย่างของเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เรากระทำโดยในสมองของคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีหลายๆส่วนในนั้นที่ทำงานร่วมกันเพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างปกติคิดง่ายๆค่ะก็เหมือนกับวงออร์เคสตราที่เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นจะต้องบรรเลงร่วมกันเพื่อให้เกิดซิมโฟนีอันไพเราะหรือถ้าใครนิยมไทยก็จะเป็นวงมโหรีก็ได้นะคะวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถเจาะลึกเข้าไปถึงลักษณะของสมองแต่ละคนอย่างการสแกน MRI เป็นต้นที่จะทำให้เห็นได้ว่าสมองของอาชญากรต่างกับคนทั่วไปได้ยังไงสิ่งแรกที่น่าสนใจในสมองนั่นก็คืออะมิกดาลาซึ่งจะเป็นโครงสร้างส่วนหนึ่งของสมองที่มีรูปร่างเหมือนเมล็ดอัลมอนด์เจ้าตัวนี้มันมีหน้าที่ process อารมณ์ความรู้สึกต่างๆอย่างเช่นความกลัวหรือว่าความโกรธในสมองของอาชญากรจะมีอะมิกดาลาที่ไม่ปกติซึ่งทำให้การตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของพวกเขานั้นต่างจากคนอื่นๆค่ะยกตัวอย่างเช่นสมองของฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยมีเนื้อสมองสีเทารอบๆระบบลิมบิกซึ่งเป็นส่วนที่ทำงานร่วมกันในการรับรู้เกี่ยวกับอารมณ์และพฤติกรรมน้อยกว่าคนทั่วไป 5-10% เลยโดยเฉพาะที่อะมิกดาลาซึ่งคนที่มีอะมิกดาลาใหญ่กว่าคนทั่วไปก็จะออกเป็นแนวนางม้าอารีเห็นประโยชน์ของคนอื่นเป็นหลักใน
ในขณะที่คนที่มีอะมิกดาลาเล็กก็จะเป็นคนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนั่นเองค่ะส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เราพูดถึงไปเมื่อช่วงต้นนั่นก็คือ prefrontal cortex ซึ่งสมองส่วนนี้จะเป็นตัวควบคุมการตัดสินใจแรงกระตุ้นต่างๆและความเห็นอกเห็นใจซึ่งในหลายๆเคสเนี่ยสมองของฆาตกรก็มักจะมีความผิดปกติในส่วนนี้หรือว่ามีการทำงานที่น้อยกว่าคนทั่วไปในสมองส่วนนี้ค่ะลองคิดภาพสมองเป็นศูนย์กลางการควบคุมทุกอย่างและ prefrontal cortex เป็นบอสที่ทำหน้าที่ตัดสินใจเรื่องสำคัญอยู่ล่ะนั่นแหละค่ะสำหรับฆาตกรทั้งหลายเจ้าบอสตัวเนี้ยทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จึงทำให้เกิดการกระทำที่หุนหันพลันแล่นและการตัดสินใจผิดรวมไปถึงการใช้ความรุนแรงด้วยค่ะนอกจากโครงสร้างของสมองแล้วเรามาดูที่การสื่อประสาทกันดีกว่าค่ะซึ่งการสื่อประสาทเนี่ยก็เปรียบเสมือน messenger รับส่งเคมีในสมองของเราและทำให้ส่วนต่างๆของสมองสื่อสารกันได้อย่างปกติค่ะในเคสของฆาตกรมักจะมีการสื่อประสาทที่ไม่สมดุลกันอย่างเช่นเซโรโทนินและโดปามีนซึ่งการมีระดับโดปามีนที่ต่ำเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวและหุนหันพลันแล่นได้ค่ะนอกจากนี้การถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็มีส่วนด้วยเช่นกันโดยบางงานวิจัยก็มีการค้นพบว่ามีการส่งต่อยีนที่มีความก้าวร้าวและพฤติกรรมต่อต้านสังคมด้วยค่ะแต่ทุกคนจำไว้นะคะว่ายีนเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในหลายๆอย่างที่สร้างตัวฆาตกรขึ้นมาค่ะเพราะว่านอกจากตัวนี้ก็ยังมีสภาพแวดล้อมที่ส่งผลอย่างมากด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็น trauma วัยเด็กประสบการณ์การถูกทารุณหรือการพบเจอความรุนแรงทั้งหมดนี้สามารถส่งผลต่อพัฒนาการของสมองและเพิ่มความเสี่ยงให้กับพฤติกรรมที่เอ็นเอียงไปทางการก่ออาชญากรรมค่ะซึ่งถ้าใครเคยฟังหรือว่าอ่านเรื่องราวคดีฆาตกรรมคดีข่มขืนหรือว่าอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าประวัติเบื้องหลังอาชญากรส่วนหนึ่งมีพื้นเพไม่ค่อยดีและส่งผลให้พวกเขามีพฤติกรรมที่มันขัดกับสามัญสำนึกของคนทั่วไปค่ะแต่ก็เหมือนกับจิ๊กซอว์แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างสมองเรื่องพันธุกรรมหรือว่าเรื่องประสบการณ์วัยเด็กทุกอย่างล้วนร่วมกันส่งผลต่อการกระทำของแต่ละคนทั้งสิ้นแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าฆาตกรและอาชญากรส่วนหนึ่งจะมีปัจจัยต่างๆนี้ร่วมกันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีปัจจัยเหล่านี้จะเป็นฆาตกรก่ออาชญากรรมไปซะหมดดังนั้นไม่ว่าปัจจัยเหล่านี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่สามารถเอามาเป็นข้ออ้างในการเลือกเดินในเส้นทางที่ผิดได้ค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูแล้วก็กดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ